ปริศนาชาติหน้าท่านพ่อหลีกลับมาเกิดเพื่อโปรดโยมแม่กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเคยได้ยินไหมครับว่าชาติหน้ามีจริงบุญบาปมีจริงเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อจากนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับท่านพ่อหลีธรรมัทโรที่กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้เพื่อพบกับแม่ในชาติก่อนเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องจริงที่น่าอัศจรรย์ซึ่งทำให้เราต้องคิดตั้งคำถามขึ้นมาว่าชีวิตหลังความตายเป็นอย่างไรทำไมบางคนถึงจำอดีตชาติได้และบุญบาปที่เราทำไว้ส่งผลต่อชีวิตจริงหรือไม่เรามารับฟังกันครับในเรื่องไขปริศนาชาติหน้าท่านพ่อหลีกลับมาเกิดเพื่อโปรดโยมแม่ท่านพ่อหลีธรรมัทโรได้เคยปรารภถึงเรื่องอดีตและบุพกรรมตั้งแต่อดีตชาติหนึ่งในนั้นมีเรื่องหนึ่งที่ผู้เกี่ยวข้องเป็นผู้แบ่งปันเรื่องราวให้ฟังท่านคือคุณลุงสถิตไมตรีเวชซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายของท่านพ่อหลีมีตำแหน่งเป็นสัมภากรจังหวัดสระบุรีก่อนที่จะเกษียณอายุราชการท่านได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่พอจะจำได้ให้บรรณาธิการหนังสือฉบับหนึ่งฟังว่าชาติก่อนนั้นท่านพ่อหลีเป็นน้องชายของพ่อผมคือขุนแพทย์ไพบูลย์ไมตรีเวชทั้งคู่เป็นบุตรของกงจันทร์และคุณย่าหวยไมตรีเวชซึ่งเป็นคนรวยมีที่ดินและห้องแถวให้เช่าอยู่จังหวัดจันทบุรีแต่ย่าเป็นคนมีนิสัยค่อนข้างหนักไปทางตระหนี่ทีเหนียวไม่ชอบทำบุญสุนทานอะไรเลยชาตินั้นท่านพ่อหลีอายุสั้นมากตายตอนอายุได้แค่8 ขวบเท่านั้นท่านตายไปได้ไม่กี่ปีท่านก็มาเกิดใหม่อีกในชาตินี้คุณแม่และพี่ชายของท่านยังมีชีวิตอยู่เรียกได้ว่าทวีภพคือท่านเป็นคนสองภพคือตายแล้วเกิดใหม่และญาติพี่น้องก็ยังคงอยู่เป็นเรื่องน่าพิศวงฉะนั้นผมซึ่งเป็นหลานของท่านจึงทันได้พบท่านและพอรู้เรื่องราวจากพ่อผมเล่าให้ผมฟังว่าในปีพ.ศ. 2485ท่านพ่อหลีซึ่งบวชเป็นพระแล้วได้มาหาย่าที่บ้านย่าก็รู้สึกแปลกใจสงสัยว่าพระมาทำไมไม่ได้รู้จักกันสักหน่อยด้วยความที่ย่าเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวมากก็กลัวว่าพระจะมาขอเรี่ยรายเงินจึงถามท่านพ่อว่าท่านชื่ออะไรมาจากไหนมาทำไมท่านพ่อท่านก็ไม่ลีลามากท่านก็พูดตรงๆซื่อๆว่าอาตมาชื่อหลีมาจากวัดปากคลองกุ้งมาหาคุณแม่เป็นโยมแม่ของอาตมาเมื่อชาติปางก่อนคุณย่าได้ฟังดังนั้นก็ตกใจไม่เชื่อคิดว่าท่านพ่อหลีมาหลอกเพราะทราบว่าตัวเป็นคนรวยคงอยากได้เงินและสมบัติละสิในส่วนตัวผมคิดว่าท่านหวังจะมาโปรดให้คุณย่ารู้จักทำบุญทำทานเสียบ้างอายุมากแล้วตอนนั้นก็อายุตั้ง79 ปียังไม่รู้จักการให้ทานรักษาศีลสักเท่าไหร่จากนั้นท่านพ่อจึงบอกว่าโยมแม่อาตมาไม่ได้หวังอะไรในสมบัติของโยมเลยโปรดฟังอาตมาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าสิ่งที่อาตมาพูดเป็นความจริงหรือความเท็จหรือแต่งเรื่องขึ้นมาคุณย่าจึงเรียกพ่อผมมาฟังด้วยเพราะฟังคนเดียวเดี๋ยวโดนพระหลอกท่านพ่อหลีจึงเล่าเรื่องแต่ปางก่อนอย่างช้าๆว่าโยมแม่จำได้ไหมว่าไฟเคยไหม้ที่ตลาดของเราเมื่อปีพ.ศ. 2445ตอนนั้นอาตมาอายุได้เพียง8 ปีโดนไฟคลอกพุพองไหม้เกรียมไปทั้งร่าง
โยมแม่ร้องไห้แทบเป็นแทบตายเบื้องต้นอาตมายังไม่ตายโยมแม่เฝ้าถนอมรักษาอยู่นานวันหลังจากนั้นไม่นานอาตมาก็ถึงแก่ความตายตอนอายุ8 ปีหลังจากตายไป4 ปีคือในปีพ.ศ. 2449อาตมาก็มาเกิดใหม่ที่จังหวัดอุบลตอนนี้แม่ที่อุบลก็ตายแล้วอาตมาอยากตอบแทนบุญคุณแม่ที่ยังไม่ตายคือแม่ที่นั่งอยู่ต่อหน้าต่อตาอาตมานี่เองคุณย่าหวยและพ่อผมนั่งฟังนิ่งพยายามลำดับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในอดีตตามที่ท่านพ่อหลีเล่าถึงแม้เรื่องนี้จะผ่านมานานแล้วแต่คุณย่ายังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนในเหตุการณ์ครั้งนั้นถ้าหากท่านพ่อหลีเล่าผิดนิดเดียวนั่นแสดงว่าหาข้อมูลมาโกหกแม้ที่ท่านพ่อหลีพูดมานั้นจะถูกต้องทุกเรื่องแต่ก็ไม่ได้ทำให้คุณย่าหวยเชื่อและลงใจแกก็ยังลังเลที่จะเชื่อว่าเป็นลูกของตัวจริงๆท่านพ่อหลีจ้องหน้าคุณย่าด้วยสายตาคมกริบและท่านพูดอย่างหนักแน่นว่าโยมแม่อาตมาลืมบอกไปเรื่องหนึ่งคือตอนที่อาตมาเป็นเด็กในครั้งนั้นอาตมามีแผลเป็นอยู่ตรงขาด้านซ้ายซึ่งเกิดจากตอนเป็นเด็กซุกซนมากขามีแผลเวอะหวะคุณแม่ยังเอายามาคอยทาให้เรื่องนี้นอกจากคุณแม่และพี่ชายและอาตมาแล้วคงไม่มีใครอาจรู้ได้คุณย่าหวยกับพ่อผมได้ฟังดังนั้นเหมือนฟ้าดินถล่มภายในดวงใจถึงกับน้ำตาไหลย่าหวยจ้องมองท่านพ่อหลีด้วยในตาแห่งความอ่อนโยนอันสื่อมาจากความรักเอ็นดูของแม่สงสารท่านพ่อหลีเป็นกำลังถ้าไม่ใช่พระคุณย่าคงเข้าไปโอบกอดท่านแล้วแม่เรื่องในครอบครัวนี้ไม่มีใครจะสามารถรู้ได้นอกจากพวกเราเองพ่อผมพูดขึ้นมาโถลูกแม่ย่าหวยอุทานพร้อมทั้งน้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสายพระท่านสอนบุญบาปมีจริงชาติหน้ามีจริงนรกสวรรค์มีจริงแท้ๆย่าหวยอุทานอีกครั้งบุญค้ำจุนแท้ๆที่ได้พบกันย่าหวยพร่ำรำพันแล้วรำพันเล่าและท่านพ่อหลีก็ได้เล่าเรื่องต่างๆในอดีตมากมายให้ย่าหวยฟังเสียดายผมจะมาจากพ่อไม่ได้หมดคุณลุงสถิตบ่นเสียดายผมสรุปสั้นๆก็แล้วกันว่าคุณย่าเชื่อสนิทจากนั้นท่านพ่อหลีก็ไปมาที่บ้านย่าหวยเป็นประจำมาดูแลย่าเช่นยามเวลาย่าเจ็บป่วยก็ส่งคนมาช่วยดูแลส่วนท่านก็มาถามไถ่ว่าเป็นไงบ้างโยมแม่และหาของมาฝากให้เสมอคุณย่าก็ยิ่งรักท่านพ่อหลีรักมากๆรักเหมือนลูกในไส้พวกเราทั้งตระกูลก็รักท่านการต่อมาคุณย่ากราบขออ้อนวอนให้ท่านศึกมารับทรัพย์มรดกท่านก็ไม่ศึกท่านพ่อหลีตอบว่าถ้าจะให้ก็ไม่ต้องให้ส่วนตัวหรอกทำบุญไปเลยให้วัดไปเลยอาตมาไม่เอาคุณย่าเห็นว่าท่านพ่อมีความตั้งใจอย่างนั้นจริงๆจึงทำตามที่ท่านพ่อบอกที่จำได้ย่ายกสมบัติที่มีให้วัดยกที่ให้โรงเรียนส่วนหนึ่งของวัดป่าของกุ้งก็เป็นที่ย่าติดกับบ้านที่ย่าอยู่มีสวนมะม่วงด้วยผมเคยทานข้าวที่บ้านแล้วไปนั่งส้วมที่สวนมะม่วงใกล้กันมากแง่หน้ามีแต่มะม่วงเก็บมะม่วงได้เพราะส้วมสมัยนั้นไม่มีหลังคาพ่อผมก็ยินดีที่ย่าเอาสมบัติส่วนของท่านพ่อหลีทำบุญถวายวัดไปเพราะพ่อก็แน่ใจว่าท่านพ่อหลีคือน้องชายที่ตายไปตอนอายุได้8 ขวบจริงๆต่อมาภายหลังพ่อกับย่ามาอยู่ที่บางคลา8 ริ้วพ่อมาเป็นข้าบดีที่นี่ย่ามาตายที่บางคลายังไม่ทันเผาศพย่าพ่อก็ตายอีกพอท่านพ่อทราบข่าวก็มาที่บางคลาถามไถ่ลูกหลานว่าเป็นยังไงทำบุญยังไงงานศพคุณย่ากับงานศพพ่อทำที่วัดแจ้งเป็นงานใหญ่มาก
ท่านพ่อหลีแข่งขันมากท่านมาจูงศพให้เองทำเหมือนกับท่านเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งท่านมาจากเมืองจันทร์มากันหลายคนท่านนั่งตรงที่ตั้งศพคนจันทร์ก็จะนั่งอยู่ข้างๆความที่เราไม่รู้ภาษาความคารวะอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องได้แต่สงสัยว่าแหมเขาคอยอะไรกันนะสักพักท่านพ่อขายชานหมากเขาก็รีบรับมาแบ่งกันแล้วก็บอกว่าอมเข้าไปแล้วรู้สึกคล้ายกับอมพิมเสนจะเย็นแต่ท่านไม่เห็นให้ผมเลยผมก็คิดว่าเคี้ยวกันเองก็ได้ทำไมต้องคอยจากที่ท่านขายออกมาท่านพ่อหลีมีปานดำที่ลิ้นของท่านดำฉะนั้นชานหมากของท่านจึงเหียนขลังต้องแย่งกันถ้ามีใครขออะไรท่านจะบอกว่าให้นั่งพุทโธตอนที่ยายตายมีปัญหาจัดการเรื่องมรดกไม่ลงตัวพี่น้องมีปากเสียงกันนิดหน่อยพอท่านพ่อหลีขอก็เลิกกันไปท่านสอนไม่ให้โลภท่านเคยมาเยี่ยมผมท่านก็ถามสบายดีไหมถ่ายรูปดีไหมขยันเนอร์ตอนนั้นผมเปิดร้านถ่ายรูปท่านก็พูดธรรมดาไม่เคยสอนไม่เคยให้อะไรมากไม่ให้คาถาด้วยก่อนที่ท่านจะกลับเมืองจันทร์ท่านมาเยี่ยมคืนนั้นถ่ายรูปท่านตอนประมาณ 2-3 ทุ่มรูปที่ท่านนั่งผมเป็นคนถ่ายที่บ้านผมสมัยนั้นใช้กล้องใหญ่มากกล้องแบบขาตั้งคลุมหัวแล้วก็หมุนสมัยนั้นกล้องเล็กๆไม่ค่อยมีหรอกไฟก็ไม่มีต้องใช้ตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็รีบล้างให้ท่านไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้ท่านจะลงอักขระที่รูปให้ก็เหลืออยู่แผ่นเดียวรูปนี้ตอนท่านมาอยู่วัดอโศการามผมได้ไปหาท่านให้พระดินที่ท่านสร้างพร้อมกับยันหน้าท่านพ่อหลีคล้ายพ่อผมมากเลยกรามเกริมอะไรนี่เหมือนมากทุกวันที่23 เมษายนผมต้องไปทำบุญที่วัดอโศการามทุกปีบูชารูปมาบ้างผมเคารพนับถือท่านพ่อหลีมากจากเรื่องราวของท่านพ่อหลีธรรมทโรที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับเราจะเห็นว่าบุญบาปมีจริงชาติหน้ามีจริงและการทำความดีไม่เคยสูญเปล่าเรื่องของท่านพ่อหลีนี้เป็นหลักฐานที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่ากรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไว้จะส่งผลไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติหน้าความรักและความกตัญญูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ข้ามภพข้ามชาติได้การทำบุญทำทานไม่ใช่แค่ได้บุญแต่ยังช่วยชำระใจของเราให้เบิกบานอีกด้วยถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตต้องวนเวียนอยู่กับความทุกข์หรืออยากมีชีวิตที่ดีในชาติหน้าเพียงเริ่มต้นง่ายๆครับด้วยการทำความดีรักษาศีลทำบุญทำทานแล้วอย่าลืมกตัญญูต่อผู้มีพระคุณเพราะสุดท้ายแล้วบุญคือเครื่องคุ้มครองชีวิตที่ดีที่สุด